คุณผู้ชมคะหนึ่งในแผนการปรับโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิทัลก็คือการพัฒนาดิจิทัล ID นะคะซึ่งจะช่วยให้การยืนยันตัวตนผ่านทางออนไลน์ทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็วปลอดภัยปัจจุบันดิจิทัล ID นำไปใช้ในหลายๆ กิจกรรมค่ะอย่างล่าสุดก็คือการขนส่งติดตามในจับสัญญาณเศรษฐกิจกับคุณนันทินีรายละเอียดค่ะดิจิทัล ID นะคะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลค่ะช่วยให้ประชาชนได้รับบริการที่ง่ายขึ้นจากภาครัฐแล้วก็ธุรกิจนะคะประชาชนไม่จำเป็นต้องไปที่หน่วยให้บริการไม่ต้องกรอกเอกสารขั้นตอนซ้ำซ้อนต่างๆค่ะลดการใช้เอกสารด้วยเช่นกันค่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะวันนี้ค่ะ Digital Post ID ค่ะเป็นการพัฒนาของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับไปรษณีย์ไทยนะคะเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลค่ะโครงการนี้นะคะเป็นการต่อยอดจากรหัสไปรษณีย์ที่ใช้ตัวเลข5หลักซึ่งใช้เป็นมาตรฐานการจัดส่งสินค้ามามากกว่า40ปีแล้วนะคะเทคโนโลยีดังกล่าวค่ะจะเพิ่มประสิทธิภาพการจัดส่งให้สามารถระบุตำแหน่งด้วยรหัส Digital Post ID ที่ถูกแปลงเป็นพิกัดที่อยู่ของประชาชนภายในประเทศได้ถึงระดับครัวเรือนนะคะอีกทั้งยังสามารถรักษาความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของประชาชนด้วยค่ะนายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์นะคะบอกว่าเทคโนโลยีดังกล่าวสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันและยังช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะเรื่องของประชาชนและก็พรบข้อมูลส่วนบุคคลในยุคสมัยนี้และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็จากเดิมเนี่ยผู้คนเดินไปหาร้านค้าหรือหาสินค้าแต่ปัจจุบันเนี่ยสินค้าเดินทางหาผู้คนในที่ผู้คนอยู่คือความสะดวกสบายก็จะมาถึงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในมุมมองของผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยเราก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่จะทำให้ประชาชนแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการขนส่งเองเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเริ่มพัฒนารูปแบบการขนส่งให้มันมีความทันสมัยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลลดต้นทุนลดกระบวนการทำงานสำหรับการพัฒนา Digital Post ID นะคะปัจจุบันอยู่ระหว่างการทดสอบระบบค่ะและรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องคาดว่าประชาชนจะมีรหัส Digital Post ID ของตัวเองและเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายในปี 2567 นะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยบอกว่าระบบการทำงานของ Digital Post ID ค่ะเป็นการแปลงพิกัดด้วยหลักการทำงานเดียวกับระบบ GPS นะคะโดย1คนสามารถมีได้หลายที่อยู่ค่ะและสามารถเปลี่ยนแปลงที่อยู่ชั่วคราวในระบบได้ทั้งนี้นะคะเดิมรหัสไปรษณีย์5หลักจะบอกได้ถึงเขตพื้นที่เท่านั้นแต่ว่า Digital Post ID ค่ะจะระบุได้ถึงพิกัดตำแหน่งด้วยการปักหมุดทำให้ระบุที่อยู่ได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามบริการนี้ค่ะถือเป็นทางเลือกใหม่ๆที่ยังคงใช้ควบคู่กับบริการดั้งเดิมได้ด้วยค่ะครับว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่มีระบบตัว Digital Post ID เนี่ยมันเป็น optional นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมาใช้มันยังรันคู่ไปกับระบบเดิมได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยประโยชน์ที่เราได้คุยกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยอยากจะมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังรันได้ทั้ง2ระบบไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับเพื่อรองรับ Digital Post ID นะคะในอนาคตค่ะที่ทำการไปรษณีย์หรือผู้ให้บริการโลจิสติกส์จะมีเครื่องพิมพ์ฉลากในรูปแบบ QR Code นะคะที่เป็น Digital Post ID แปะบนกล่องพัสดุหรือว่าซองเอกสารโดยผู้รับและผู้ส่งมั่นใจได้นะคะว่าข้อมูลส่วนบุคคลจะไม่รั่วไหลเนื่องจากหน้ากล่องหรือว่าซองจะไม่ปรากฏข้อมูลส่วนบุคคลและ QR Code ค่ะจะเป็นแบบใช้งานครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลตามหลักการของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 ค่ะนอกจากนี้นะคะ Digital Post ID ยังสามารถเชื่อมโยงไปสู่ภาคส่วนและกิจกรรมอื่นๆได้นะคะอย่างเช่นการพัฒนาเส้นทางขนส่งการรองรับระบบการขนส่งในอนาคตที่ไม่ใช้คนขับการป้องกันการปลอมแปลงตัวตนการสนับสนุนสิ่งของช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติในกรณีที่ทราบพื้นที่ประสบภัยค่ะ
ปัจจุบันการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ID มีหลากหลายนะคะอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะเราสามารถย้ายทะเบียนบ้านผ่านออนไลน์ได้โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะได้พัฒนาแอปพลิเคชัน D.DOPA ค่ะโดยมีฟีเจอร์หลักก็คือการพิสูจน์และยืนยันตัวตนหรือว่าดิจิทัล ID เสมือนกับการมีบัตรประชาชนในโลกดิจิทัลที่เชื่อมโยงการยืนยันตัวตนของทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันค่ะหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้ยืนยันตัวตนของแต่ละคนบนโลกดิจิทัลได้นะคะโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ค่ะได้จัดทำโครงการ Mobile ID ซึ่งเป็นระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนด้วยรูปแบบบัตรประจำตัวอิเล็กทรอนิกส์บนโทรศัพท์มือถือค่ะขณะเดียวกันนะคะเรายังสามารถเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์แล้วก็เปิดบัญชีข้ามธนาคารได้แล้วนะคะผ่านแพลตฟอร์มค่ะ ND ID หรือว่า National Digital ID นะคะอีกทั้งยังสามารถช่วยเปิดบัญชีลงทุนซื้อขายหุ้นหรือกองทุนขอสินเชื่อซื้อประกันแล้วก็สมัครบัตรเครดิตได้ด้วยค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาคะต้องบอกว่าเรื่องของ Digital ID นี่ก็เป็นเรื่องที่ใหม่นะคะอาจจะยังไม่มีการแพร่หลายมากนักแต่ด้วยนโยบายของประเทศณตอนนี้นะคะก็เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวค่ะขอบคุณค่ะ